อนนี้นะคะปริมาณของฝนที่ตกในหลายพื้นที่อยู่ที่ประมาณ500 ถึง 800 มิลลิเมตรนะคะของ NHK World Japan ก็รายงานการคาดการณ์ว่าศูนย์กลางของพายุลูกนี้นะคะก็จะขึ้นฝั่งในช่วงเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยู่ในช่วงที่พายุตาของพายุอยู่ในช่วงของที่เป็นอ่าวของโตเกียวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ JMA ค่ะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นประเมินนะคะว่าพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสนั้นนะคะอาจจะมีฝนตกหนักมากถึง 1,000 มิลลิเมตรนะคะภายใน 48 ชั่วโมงค่ะขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ตอนนี้นะคะประเทศญี่ปุ่นนั้นนะคะมาดูภาพด้านหลังนี้เลยค่ะนี่ก็คือภาพจากวินดี้นะคะวินดี้มีการคาดการณ์จากลมที่600 เมตรนะคะตอนนี้นะคะการคาดการณ์ของพายุฮากิบิสนะคะขึ้นฝั่งแล้วค่ะแต่ว่าจะขึ้นฝั่งก็แบบจ่อๆนะคะคุณผู้ชมดูทิศทางของพายุที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะถ้าเกิดว่าขึ้นฝั่งนะคะจะขึ้นฝั่งในเวลา 19 นาฬิกาซึ่งอีกไม่นานนี้เองค่ะ 19 นาฬิกาอยู่ที่เมืองนะคะอยู่ที่เมืองตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เมืองที่ก็จะอยู่บริเวณชิซุโอกะนะคะขยับไปที่โตเกียวและชิบะต่อไปในเวลา23 นาฬิกานะคะนอกจากนี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนไปนะคะขึ้นฝั่งนะคะไปบริเวณด้านเหนือนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะก็อาจจะใช้เวลาประมาณวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปค่ะสู่บริเวณตอนบนของประเทศนั่นเองค่ะแต่ตอนนี้ค่ะก็มีรายงานเหมือนกันว่านะคะสถานการณ์ของพายุนั้นสร้างผลกระทบมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะตอนนี้นะคะลักษณะของทิศทางของพายุนั้นก็มีทิศทางเคลื่อนไปทางเหนือด้วยค่ะคุณผู้ชมคะมาดูอีกภาพถัดไปค่ะตอนนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมมาดูอีกทิศทางหนึ่งนะคะว่าทิศทางของพายุนี้นะคะ NHK World Japan รายงานคาดการณ์ทิศทางพบว่าช่วงของบ่ายวันอาทิตย์นี้นะคะพายุนั้นก็จะเริ่มออกไปนะคะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขึ้นฝั่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้สู่ทะเลและมีกำลังแรงขึ้นต่อไปค่ะตอนนี้นะคะ NHK World Japan ก็ยังรายงานอีกค่ะว่าการคาดการณ์ความสูงของคลื่นนะคะที่มากกว่า13 เมตรนะคะจะอยู่ในพื้นที่สีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นจุดนี้แหละค่ะสีชมพูที่ว่านี้ค่ะก็คือเมืองโตเกียวนะคะแล้วก็ตรงบริเวณสีแดงนี่นะคะก็คือจุดที่มีความสูงอยู่ที่ประมาณ13 เมตรนะคะเป็นช่วงของที่มีการเกิดขึ้นลมมากที่สุดนะคะนอกจากนี้ค่ะตรงจุดที่มีคลื่นสูงมากกว่า11 เมตรนะคะจุดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเมืองโอซาก้านะคะคลื่นก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนั่นเองค่ะแต่ถ้าดูปริมาณฝนสะสมนะคะ24 ชั่วโมงตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้นะคะไปจนถึงวันอาทิตย์พบว่าจุดสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็คือเมืองนาโกย่าค่ะจะมีฝนสะสมอยู่ที่ประมาณ600 มิลลิเมตรนะคะขยับมาที่เมืองโตเกียวนะคะอยู่ที่ประมาณ300 มิลลิเมตรนะคะแล้วก็เมืองเซนไดค่ะอยู่ที่400 มิลลิเมตรนะคะแล้วก็ที่โอซาก้านะคะก็อยู่ที่ประมาณ200 มิลลิเมตรนะคะตามลำดับต่อไปนี่ก็คือฝนตกหนักมากนะคะถ้าเรียกง่ายๆว่าถ้าเทียบประเทศไทยนะคะตอนนี้ปกติแล้วประเทศไทยมีฝนเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,400 มิลลิเมตรนะคะแต่ถ้าตกแบบนี้แบบครั้งเดียวที่ญี่ปุ่นก็คงจะท่วมหนักอยู่เหมือนกันค่ะแต่ถ้าเทียบง่ายๆจากฝนตกหนักแบบนี้นะคะความสูงของแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะซึ่งก็มีการคาดการณ์เหมือนกันค่ะว่าโอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมสูงนะคะในหลายพื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ50 เซนติเมตรไปจนถึง5 เมตรนะคะอยู่ในพื้นที่ที่ว่านี้ก็คือโอซาก้านะคะโอคายาม่าโตเกียวคากาวะโอคาซากินาโกย่านะคะพื้นที่เหล่านี้แหละค่ะที่จะมีพื้นที่เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นนะคะแต่ขณะนี้ญี่ปุ่นนั้นก็มีโครงการในการจัดการน้ำเพื่อการรองรับภัยพิบัติน้ำท่วมหลายแห่งเช่นกันค่ะอย่างเช่นอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำนะคะในเมืองไซตามะค่ะเพราะตอนนี้นะคะทาง JMA สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นประเมินว่าพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสอาจทำให้มีฝนตกหนักถึง 1,000 มิลลิเมตรภายใน 48 ชั่วโมงแต่สำหรับประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ใกล้ทะเลมีภูเขามีลักษณะพื้นที่ที่เป็นแบบลักษณะนี้แหละค่ะจึงทำให้มีน้ำไหลออกนอกพื้นที่รวดเร็วค่ะขณะที่เมืองโตเกียวแม้จะตกมากอยู่ที่500 ถึง 800 มิลลิเมตรนะคะเขาก็จะไม่กั้นน้ำนะคะเพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นนะคะเขาก็จะระบายออกสู่ทะเลได้เร็วเหมือนกันส่วนพื้นที่จุดนี้นะคะก็คือจะมีอุโมงค์ใต้ดินในพื้นที่ลุ่มต่ำด้วยค่ะเขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์ยักษ์ขนาดใหญ่ที่เป็นแก้มลิงใต้ดินเพื่อรองรับน้ำจุดนี้ทีมข่าวไทย PBS ก็เคยไปสำรวจมาแล้วนะคะสำหรับอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำของเมืองไซตามะก็คืออุโมงค์ยักษ์ใต้ดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกสร้างขึ้นเพื่อรับมือกับภัยพิบัติน้ำท่วมรวมถึงการบริหารจัดการน้ำในเมืองหลวงโตเกียวและเขตปริมณฑลโดยจะผลักดันลงสู่แม่น้ำเอโดะค่ะซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลัก
แล้วลงสู่ทะเลที่อ่าวโตเกียวต่อไปสำหรับอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำของเมืองไซตามะที่ญี่ปุ่นนี้นะคะก็ใกล้กับเมืองโตเกียวค่ะมีแม่น้ำพาดผ่านหลายสายนะคะงานก่อสร้างระดับโลกนี้ใช้เวลาสร้างทั้งหมด13ปีค่ะสร้างมาตั้งแต่ปีคศ1993จนถึงปีคศ2006ด้วยงบประมาณสูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ค่ะระบบนี้เรียกว่า GCAS นะคะเชื่อมโยงกับกรุงโตเกียวและเมืองรอบๆโดยมีการวางท่อเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ10เมตรลึกจากพื้นดินอยู่ที่50เมตรนะคะมีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 6.3 กิโลเมตรแต่ละช่วงจะเชื่อมต่อถังเก็บน้ำหรือที่เรียกว่าแบงค์ขนาดใหญ่นะคะมีความลึกอยู่ที่70เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง30เมตรถ้าเทียบความใหญ่ของถังเก็บน้ำก็สามารถจุเทพีเสรีภาพหรือเจดีย์5ชั้นของวัดอาซากุสะได้อย่างสบายรวมแล้ว5ถังนะคะด้านรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่าฝนที่ตกในพื้นที่อุโมงค์ยักษ์ก็จะสามารถรับน้ำได้ประมาณ 5,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะแต่ก็อาจจะทำให้บางพื้นที่ท่วมได้ค่ะบางพื้นที่ก็อาจจะท่วมอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรนะคะในพื้นที่ลุ่มต่ำโดยจริงๆแล้วการประเมินน้ำท่วมจากพายุรอบนี้นะคะจะระบายลงทะเลได้ภายใน6ชั่วโมงนะคะจึงจะไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมสูงอย่างที่มีการคาดการไว้แต่ส่วนใหญ่นะคะความเสียหายจากบ้านเรือนที่กระทบจากลมที่พังนั้นนะคะจะเป็นส่วนที่กระทบมากกว่าค่ะจริงๆแล้วนะคะการเตรียมรับมือล่วงหน้านะคะของคนญี่ปุ่นนั้นเขาก็มีการเตือนภัยและการรับมือของพายุได้ดีมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าในแต่ละปีนั้นเขาก็เจอกับพายุไต้ฝุ่นเข้ามาในหลายๆลูกเหมือนกันค่ะดังนั้นแล้วนะคะประเทศไทยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองในการรับมือกับภัยพิบัติที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดพายุเข้าทางพื้นที่ภาคใต้ด้วยเหมือนกันค่ะถ้าดูจากการเตรียมพร้อมแล้วน่าจะขังน้อยนะครับเวลาในการที่น้ำท่วมขังน่าจะไม่มากเพียงแต่ว่าลมและฝนที่เกิดขึ้นนี่น่าจะทำให้เกิดความเสียหายได้มากกว่านะครับขอบคุณครับ